วันนี้สมจะปักหมุดพาไปคาเฟ่ติดริมทะเลย่านบางปูตกแต่งด้วยคอนเซปต์รักโลกสำหรับการมานั่งพักผ่อนรับลมทะเลชมวิวแล้วที่นี้ก็คืออัปเตอร์นูนคาเฟ่บางปูตั้งอยู่ในซอยเทศบาลบางปู 72 ถนนสุขุมวิทเป็นคาเฟ่บรรยากาศริมทะเลสุดชิลตกแต่งร่มรื่นตัวร้านจะตกแต่งโทนสีฟ้าขาวโปร่งโล่งลมธรรมชาติชมวิวทะเลเพลินๆมีมุมถ่ายรูปสุดเก๋ที่ตกแต่งด้วยงานเซรามิกไม่ว่าจะเป็นผนังโคมไฟเป็นคาเฟ่รักโลกงดใช้หลอดพลาสติกเสิร์ฟในถ้วยจานเซรามิกเมนูที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่ไม่หวานราคาแก้วละ95 บาทลาเต้เย็นแก้วละ105 บาทแล้วก็จานนี้จำไม่ได้ว่าเมนูอะไรแต่อร่อยดีราคา195 บาทเขาจะไม่มีหลอดใส่มาให้นะยกแก้วดื่มได้เลยคาเฟ่เหมาะสำหรับกับการมานั่งพักผ่อนชิลๆใครที่อยู่แถวบางปูหรือละแวกใกล้เคียงสามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะใครเคยไปมาแล้วบ้างเม้นต์มารีวิวกันหน่อยส่วนถ้าใครยังไม่เคยมาตามหมุดหน้าคลิปได้เลยค่ะลืมกดเซฟคลิปนี้ไว้ EP หน้าสมจะปักหมุดพาไปที่ไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ